ดอัญชลีอันทิวรังอายาจตังสันติทัสสันตาปาราชังคาชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจฉังพูดไปเรื่อยๆไม่ได้ดูเวลานะช่วยบอกด้วยก็เรามีเวลาจำกัด เราตั้งใจนะตั้งใจฟังไปในขณะเดียวกันก็ตั้งใจปฏิบัติตามไปด้วยหลวงตาถ้าว่ามีผลมากมีอานิสงส์มากคือตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธยังไงเสียงธรรมะก็จะต้องมาเข้าหูเราอยู่ดีการที่เราทำผิดอย่างนี้มันจะเป็นเหตุให้จิตใจของเราสติสัมปชัญญะเราอยู่กับเนื้อกับตัวที่ตั้งใจฟัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุโขปุญญสัพพุจโยกาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมันตี วันนี้เป็นวาระที่พวกเราทั้งหลายปรารภอยากฟังธรรมอีกวาระหนึ่งที่นี่ที่ธนาคารเกียรตินาคิน หัวข้อธรรมว่าทำงานเราจะมีความสุขความสุขซึ่งเป็นความปรารถนาของเราของท่านด้วยกันทุกคนไม่มีใครอยากประสบพบเห็นความทุกข์แต่บางครั้งเราก็ลืมดูเหตุเป็นปัจจัยบางคนอยากเขียนให้เป็นสีขาวหมายความว่าความสุขความเจริญแต่เวลาไปจุ่มสีดำเอาแปรงหรือเอาผู้กันไปจุ่มสีดำแต่เวลาเป็นป้ายต้องการสีขาวขัดแย้งกันนะต้องการความสุขความเจริญแต่ไปทำเหตุเพื่อความทุกข์ยากความลำบากในเมื่อเราสร้างเหตุยังไงผลก็ต้องตามมาอย่างนั้นเหตุกับผลไม่เคยทิ้งร่องรอยกันและกันเหมือนกับเราจุ่มสีขาวเราไปป้ายเราไปเขียนก็ต้องเป็นสีขาวจุ่มสีดำเราไปเขียนเราไปป้ายก็ต้องเป็นสีดำด้วยเหตุที่เราขาดสติขาดสัมปชัญญะที่สมบูรณ์นั่นเองเราไปจุ่มสีดำแต่เราต้องการสีขาวเวลาไปป้ายก็ต้องเป็นสีดำจุ่มไม่ถึงสีขาวเพราะขาดสติขาดปัญญาความต้องการของเราของท่านเหมือนกันต้องการความสุขความเจริญแท้ที่จริงพระพุทธเจ้าท่านให้ความสำคัญเรื่องของความสุขท่านไม่ได้ให้ความสำคัญเรื่องลาภเรื่องยศเรื่องเกียรติเรื่องตำแหน่งหน้าที่ศักดิ์ศรีอะไรต่ออะไรต่างๆทั้งนั้นท่านให้ความสำคัญที่ความสุขเรามาพิจารณาดูว่าลาภยศเกียรติศักดิ์ศรีตำแหน่งหน้าที่การงานเล็กใหญ่น้อยเท่าไรก็ตามเราทำทำไมเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อให้เกิดความสุขสิ่งเหล่านี้อำนวยเพื่อให้ได้รับความสุขความเจริญแต่บางครั้งการแสวงหาลาภหายศหาเกียรติหาศักดิ์ศรีบางครั้งเราก็แสวงหาในทางที่ผิดเหมือนกับเราสร้างเหตุที่ผิดแต่เวลาเราต้องการถูกเหตุกับผลจะต้องเป็นไปตามกันเราแสวงหาในทางโลกถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างได้มาบ้างเสียไปบ้างสมหวังบ้างผิดหวังบ้างมันก็เป็นคติธรรมดาเป็นเรื่องของโลกเป็นคติธรรมดาซึ่งเป็นเรื่องของโลกเราจะต้องประสบพบเห็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงให้เราศึกษาเรื่องโลกธรรมท่านจึงให้เราศึกษาเรื่องโลกธรรม 8
มีลาภหนึ่งไม่มีลาภหนึ่งมียศหนึ่งไม่มียศหนึ่งสรรเสริญหนึ่งนินทาหนึ่งสุขหนึ่งทุกข์หนึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะมาคู่กันอันนี้จะเรียกว่าความเปลี่ยนไปของโลกจะต้องมีสิ่งเหล่านี้เราศึกษาเพื่ออะไรเราศึกษาเพื่อเวลาเรามีความสุขเราจะได้ใคร่ครวญว่าแม้ความสุขของเราก็ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวเราก็ประสบความทุกข์เวลาเราได้ลาภมาเราจะได้รำพึงรำพันว่าสักวันหนึ่งลาภของเราก็จะต้องเสื่อมไปเวลาเราได้ยศมารำพึงรำพันสักวันหนึ่งยศของเราก็จะเสื่อมไปวันหนึ่งเราได้มีคนนิยมชื่นชมยินดีก็เรียกว่านิยมชมชอบสรรเสริญให้เราคำนึงว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องถูกคนยินทาต้องถูกคนยินทาอันนี้เป็นคติธรรมดาเป็นเรื่องของโลกที่เราควรศึกษาให้เกิดขึ้นให้มีขึ้นในใจเพื่อเราจะได้ปลงวางความนึกคิดของเรามีสุขเดี๋ยวเราก็มีทุกข์เราคาดเอาไว้เดี๋ยวนี้เราภาคภูมิใจเหลือเกินเรามีความสุขกับเรื่องนี้กับเรื่องนี้กับเรื่องนี้เราจะต้องหมายว่าสักวันหนึ่งนาทีชั่วโมงวันหรือเดือนหรือปีอย่างใดอย่างหนึ่งจะต้องมาให้สิ่งนี้บิดเบือนไปเป็นอื่นที่เรียกว่าโลกธรรมโลกธรรมความเป็นไปของโลกมีอยู่อย่างนี้เราศึกษาให้เข้าใจแล้วเราจะไม่ตำหนิติเตียนโลกเราจะไม่ตำหนิติเตียนบุญกรรมของตัวเองโชควาสนาบารมีของตัวเองเพราะสิ่งนี้เป็นเรื่องของโลกเป็นคติของโลกเรามาฟังดูแต่อนาถปิฎกเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีทำบุญกับพระเจ้าพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นพระอรหันต์กับพระสาวกซึ่งเป็นพระอรหันต์ถวายอาหารวันละ500 สำรับทุกวันเมื่อเหตุที่ถวายเป็นประจำมีอยู่วันหนึ่งทรัพย์เหล่านั้นมันหมดไปมันมีเหตุมีปัจจัยเข้ามาคนที่เคยยืมเคยส่งก็ไม่ส่งทรัพย์ที่เคยอยู่ใกล้ฝั่งก็ถูกน้ำมันซอกฝั่งตกหายไปในน้ำบันดาลให้สิ่งที่เคยได้ไม่ได้สิ่งที่เคยมีไม่มีเป็นเหตุให้อนาถปิฎกเศรษฐีอับจนลงเห็นไหมนี่คือเคยมีเคยได้มาแต่ก็เสียไปซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาถึงกระนั้นก็ตามไม่ทอดทิ้งคุณงามความดีให้ทำบุญให้ทานกับพระพุทธเจ้ากับพระสาวกวันละ500 สำรับเหมือนเดิมมีวันหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านทรงดำริว่าท่านเศรษฐีเดี๋ยวนี้ได้ยินว่ายากจนลงพระเจ้าข้ายากจนลงแต่ก็ยังทำบุญให้ทานวันละ500 สำรับเหมือนเดิมพระเจ้าข้าแต่ว่าอาหารหรือทายทานนั้นน่ะเลวลงไม่ละเอียดไม่ประณีตเหมือนเมื่อก่อนพุทธเจ้าท่านก็ทรงพูดให้อนาถปิฎกเศรษฐีได้กำลังใจว่าทายธรรมเหล่านั้นจะเลวก็ตามจะประณีตก็ตามในเมื่อจิตใจของเราประณีตอยู่แล้วของเลวเหล่านั้นกลายเป็นของประณีตตามไปด้วยนี่พุทธเจ้าให้ความสำคัญที่จิตใจการได้มาการเสียไปการได้ของดีของไม่ดีสิ่งเหล่านั้นถ้าจิตใจเราดีแล้วแม้แต่ของเลวกลายเป็นของประณีตไปด้วยเป็นการพูดให้นาถปิฎกเศรษฐีได้กำลังใจเนี่ยขณะทำบุญให้ทานกับพระอรหันต์แท้ๆถึงคราวมันเป็นตามเรื่องตามคติของโลกมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นทีนี้เรามาดูการแสวงหาความสุขตามวิธีที่พระพุทธเจ้าท่านให้ทำเห็นผลไปจากทันหูทันตาทันใจท่านให้ทำไงท่านไม่ให้เราวิ่งตามรูปตามเสียงตามกลิ่นตามลาภตามยศตามเกียรติตามการสรรเสริญนินทาอะไรท่านไม่ให้เราวิ่งตามให้เราหยุดนึกหยุดคิดหยุดแสวงหาสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดด้วยวิธีการให้เราสงบใจเพราะฉะนั้นคำว่าภาวนามาตรงนี้พุทโธจึงมาตรงนี้เราให้ทานเราก็ให้ทานเพื่อความสุขใจเราตั้งใจรักษาศีลคือเพื่อตัดสาเหตุต้นต่อเพื่อความทุกข์ถ้าหากเราไม่ตัดฆ่าสัตว์ก็ฆ่าลักทรัพย์ก็ลักผิดลูกผิดเมียผิดผัวเขาผิดพูดเท็จพูดหยาบพูดส่อเสียดอยู่ทุกระยะทุกเวลาดื่มน้ำเมาเป็นประจำเมื่อเราไม่งดเราไม่เว้นเมื่อเราไม่งดเราไม่เว้นเราจะได้ประสบความสุขได้อย่างไรพุทธเจ้าท่านจึงให้งดให้เว้นไม่แสวงหาสิ่งเหล่านั้นให้หยุดด้วยการภาวนาเห็นไหมพอเราหยุด
สำรองระหว่างเกี่ยวกับเรื่องศีลเหล่านี้ศีลก็เป็นเครื่องอุดหนุนทำให้เราได้รับความสงบเสร็จแล้วท่านให้ภาวนาภาวนาคือหยุดปรุงหยุดนึกหยุดคิดตามให้อยู่กับสิ่งเดียวพุทโธพุทโธพุทโธเห็นไหมศีลหนุนสมาธิสมาธิจะหนุนปัญญาอันนี้เป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าใครตั้งใจภาวนาจิตได้รับความสงบความสุขจะเกิดขึ้นในใจของคนคนนั้นและเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ไม่อิงด้วยอวิชไม่เจือด้วยอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มาเกี่ยวข้องกับตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเกิดขึ้นจากจิตสงบคำว่าจิตสงบหมายความว่ากิเลสภายในใจมันจุดดิ้นที่จิตของเรามันไม่สงบเพราะว่ากิเลสภายในใจของเรามันดิ้นเนื่องจากพวกเราเกิดมาแล้วเรามีกิเลสทำมาด้วยธาตุรู้ของเราเป็นธาตุรู้ไม่บริสุทธิ์สิ่งที่ไม่บริสุทธิ์นั่นแหละเขาเรียกว่ากิเลสเป็นสภาพที่ทำให้ใจเราเศร้าหมองมาในลักษณะกิริยาอาการของความโลภความโกรธเกิดขึ้นจากอำนาจของความหลงโลภหลงโกรธหลงอิจฉาริษยาหลงพยาบาทราคะตัณหาสารพัดเกิดขึ้นด้วยอำนาจของความหลงทั้งนั้นมันเคลือบไฟเข้ามาด้วยที่ท่านว่ากิเลสเพราะฉะนั้นการที่เราตั้งใจให้สงบภาวนาให้ใจสงบนั้นมันเป็นการหยุดกิเลสให้สงบเมื่อกิเลสสงบแล้วจิตของเราจะเข้าถึงความสุขเป็นความสงบสุขที่บริสุทธิ์เป็นความสุขที่บริสุทธิ์นัตถิสันติปรังสุขังสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มีความสุขเกิดขึ้นจากความสงบเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าอย่างอื่นแค่กิเลสภายในจิตของเรามันหยุดดิ้นทิ้งแค่นั้นเองแต่มันยังไม่ตายไปยังรับมันไม่ได้แค่มันสงบเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอารมณ์ของความสงบบางครั้งท่านเรียกว่าอารมณ์ของฌานที่1ที่2ที่3ที่4เนี่ยจะสงบละเอียดลึกเข้าไปโดยลำดับด้วยเหตุที่เราหยุดกิเลสไม่ให้มันดิ้นในหัวใจเราได้เราประสบความสุขความเจริญอย่างแท้จริงได้ความสุขอย่างสดร้อนและเป็นความสุขที่บริสุทธิ์ที่สุดเราได้ลาภมาเราดีใจเราได้ยศเราได้เกียรติได้กิจการงานที่ดีเราก็ดีใจแต่อาศัยสิ่งเหล่านั้นเป็นมูลเหตุและก็เป็นความสุขที่ถ้าเรียกโดยหลักของธรรมแล้วท่านว่าเป็นสุขเวทนาก็เป็นเรื่องกิเลสเป็นเรื่องของกองทุกข์สุขเวทนาก็เป็นกองทุกข์ทุกขเวทนาก็เป็นกองทุกข์อทุกขมสุขเวทนาก็เป็นกองทุกข์มันเป็นเรื่องของกองทุกข์แต่ด้วยเหตุที่เราพึงพอใจในกิริยาที่ได้เหล่านั้นเราจึงเรียกว่าความสุขแต่ความสุขเหล่านี้เป็นความสุขของโลกธรรมให้เราเข้าใจเอาไว้เราเข้าใจเอาไว้เพื่อเป็นการทำใจคำว่าทำใจหมายความว่าเรายอมรับตามสภาพที่มันจะพึงเกิดพึงมีเราดูบางคนยอมรับไม่ได้ทุกข์ไหมสามีตายภรรยาตายผู้ที่มีเคารพนับถือตายบุคคลผู้มีพระคุณตายลูกตายผัวตายเมียตายทุกข์ไหมถ้าทำใจไม่ได้ถ้าทำใจได้ยอมรับตามนั้นความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เบาไปบางไปอ๋อมันต้องมีอ๋อมันต้องเป็นอ๋อมันจะมีอ๋อมันจะเป็นเราคิดล่วงหน้าไว้ก่อนพอถึงคราวมันมีอ๋อต้องมีต้องเป็นพูดถึงสิ่งของต้องตกต้องแตกต้องหายอ๋อมันต้องแตกอ๋อมันต้องหายมีคนมาช่วยไปอ๋อมันต้องหายอ๋อมันต้องแตกอ๋อมันต้องเสียยอมรับตามสภาพที่มันเป็นความทุกข์ยังไม่ทับถมการที่เราฝืนสิ่งเหล่านั้นนะท่านเรียกว่ากัดเกณฑ์ให้เป็นไปตามใจหวังของตัวเองต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นไม่ได้เป็นอย่างนั้นไม่ได้ครับต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้มันจะเป็นไปตามใจเราได้ที่ไหนในเมื่อสิ่งเหล่านั้นมันมีเหตุมีปัจจัยของมันเช่นอย่างเราต้องแก่อย่างนี้เราต้องเจ็บเราต้องตายเราไม่อยากแก่ได้ไหมเราไม่อยากได้อยู่แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามใจหวังของเราในสุดก็ต้องแก่มันต้องเจ็บเราอยากเจ็บไหมเราไม่อยากเจ็บร่างกายเราต้องไม่เจ็บนะเราจะได้เป็นอยู่อย่างสะดวกสบายแต่มันต้องเจ็บเพราะมันมีเหตุมีปัจจัยของมันต้องตายตัวเองจะตายมันจะต้องตายตามเหตุตามปัจจัยของมันถูกยิงถูกฆ่าถูกทับถูกรถพลิกคว่ำอะไรมันเป็นเหตุที่จะเป็นเหตุให้เราต้องตายหรือคนที่รักของเราตายบิดามารดาผู้มีพระคุณของเราตายลูกเต้าของเราหลานของเราตาย
เป็นเหตุให้เรารับไม่ได้เรามีความทุกข์แต่ถ้าหากเราเข้าใจเรื่องหลักของธรรมแล้วมันต้องมีมันต้องเปลี่ยนที่จะเรียกว่ายอมรับตามสภาพการที่เรายอมรับตามสภาพเราทำใจของเราไม่ให้กิเลสมันสวมรอยที่เขาเรียกว่ารู้เท่าก็เลยเป็นเหตุให้เรารู้ทันกลไกมายาไม่ให้มันฆ่าหน้าฆ่าหลังทำให้เราต้องผิดเราต้องทุกข์ทรมานเพิ่มเติมรู้เท่าจึงเป็นเหตุให้รู้ทันรู้ทันจึงเป็นเหตุให้รู้เท่าที่มันมีอยู่จริงเป็นอยู่จริงมันจะต้องมีมันจะต้องเป็นตามภาวะของมันนี่คือความนึกความคิดที่ทำให้เราชำระความทุกข์เหล่านั้นให้หมดไปได้สิ่งที่เหลือคือความสุขเหล่านั้นเป็นความสุขที่เราใช้ปัญญาใช้สติปัญญาพิจารณาแต่ความสุขที่เราอาศัยความสงบนี่แหละจิตที่สงบจิตไม่นึกไม่คิดไม่ปรุงเรื่องอย่างอื่นปรุงแต่เรื่องสิ่งที่เป็นธรรมเราอยากให้จิตสงบเราอยากถึงความสุขเพียงแต่เราคิดเฉยๆเขาจะสงบไม่ได้เขาจะถึงความสุขไม่ได้เราจะต้องมีงานให้เขาทำเพราะฉะนั้นพวกเรานักเข้าวัดปฏิบัติธรรมเรารู้ดีพอหนออยู่หนอสัมมาอรหังพุทโธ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 แล้วเราจะไม่ได้ยินได้ฟังยังไงเพื่อเป็นอุบายให้จิตของเรารวมเข้ามาสงบเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาเราก็พูดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราหลวงปู่เสาหลวงปู่ม่านหลวงตาท่านก็ให้พวกเราบริกรรมพุทโธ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 ให้ผู้รู้ของเรามารวมกันอยู่กับคำว่าพุทโธสติสัมปชัญญะอยู่กับพุทโธความอุตสาหพยายามความอดความทนรวมอยู่กับคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเหมือนกับเราป้อนอาหารให้กับจิตไม่ต่างอะไรกับเราป้อนอาหารเข้าปากเพื่อให้ท้องมันอิ่มเราป้อนอารมณ์เหล่านี้ให้กับจิตเพื่อให้จิตอิ่มจริงๆเราทำไปไม่หยุดไม่หย่อนไม่คลาดจากสติจากสัมปชัญญะมาบังคับมาสังรวมมาระมัดระวังสักหน่อยหนึ่งจิตก็จะเริ่มอิ่มอารมณ์พอจิตมันอิ่มอารมณ์แล้วเราจะว่าพุทโธหรือไม่ว่าพุทโธจิตมันก็ไม่โดดดิ้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วเพราะอะไรเพราะมันชินกับกิริยาที่เราน้อมให้เขามานึกมาคิดมาบริกรรมจนเขาอิ่มพอเริ่มอิ่มเรียกว่าปีติแปลว่าความอิ่มความสุขก็มีอยู่ในความอิ่มความสว่างสวัยของจิตความเบากายความเบาใจความอ่อนกายความอ่อนใจหมายว่าอ่อนโยนเราจะดัดแปลงไปยังไงก็ได้มันไม่เคลือบแฝงไปด้วยอำนาจของกิเลสที่เห็นชัดๆคือความสุขความอิ่มในหัวใจของเราแค่ทำอารมณ์เหล่านี้ให้ปรากฏในใจของเราจะเริ่มมีความสุขเป็นความสุขที่บริสุทธิ์เราเห็นความสุขเหล่านี้แล้วมันจะเป็นเหตุดึงจิตของเราเข้าสู่ศีลเข้าสู่ธรรมได้ง่ายและวิธีการที่จะเอาความสุขเหล่านี้ก็ทำได้ง่ายเพียงแต่เราหามุมสงบให้กับตัวเองและตั้งใจตั้งจิตตั้งใจบริกรรมภาวนาจิตได้รับความสงบจะถึงความสุขการที่เราพัฒนาให้จิตได้รับความสงบอย่างนี้มันเป็นคุณสมบัติของจิตมันเกื้อกูลทั้งทางคดีโลกและทางคดีธรรมเราจะทำงานทำการด้วยใจสบายปลอดโปร่งไม่ทุกข์ไม่ร้อนเพราะไม่วิตกกังวลกับสิ่งเหล่านั้นกับเรื่องเหล่านั้นไม่ส่งหน้าไม่ส่งหลังอดีตก็ไม่ส่งให้จิตใจวุ่นวายอนาคตก็ไม่คาดหวังจนเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ทรมานระงับสติบางคนคิดฟุ้งซ่านด้วยเหตุที่ระงับไม่ได้จนเป็นเหตุเดือดดาลประสาทอย่างนั้นก็มีเป็นเหตุคิดมากด้วยเหตุที่จิตเราสงบจิตเราอยู่กับที่จิตเราอยู่กับเรื่องราวกับสิ่งเดียวจึงเป็นเหตุทำให้จิตตรงนั้นมีพลังมีกำลังมีคุณสมบัติเราอาศัยความสงบของจิตนี่แหละพิจารณาการงานอะไรก็จะเห็นเหตุเห็นปัจจัยรู้ปัญหารู้ข้อแก้ไขเห็นช่องออกเห็นทางเดินเห็นทางดำเนินเห็นข้อปฏิบัติวิธีการที่สะดวกสบายที่สุดวิธีการนั้นทุกอย่างลำบากกันได้มันมีปัญญารู้เห็นที่สำคัญที่สุดที่เด่นที่สุดคือความสุขในหัวใจของเราเป็นความสุขที่ไม่อิงอามิตรเป็นความสุขที่ไม่อิงอามิตรเราพิจารณามาตรงนี้ดูเหมือนจะสำเร็จและก็สมหวังได้ง่ายเพราะปัญหาที่เราจะต้องแก้เราแก้ที่จิตของเราดวงเดียวถ้าเกิดเราตั้งใจจะไปแก้จิตของคนคนนั้นไปแก้จิตของคนคนนี้ไปแก้จิตดวงนั้นไปแก้จิตดวงนี้
คนที่อยู่ในการรับผิดชอบของเรา ให้เขาเป็นไปตามใจหวังของเรา แก้ไม่ได้หรอกแก้ลำบากมากการที่เราจะแก้ให้ได้รับความสุขทันตาทันเห็นทันใจทันตาต้องมาแก้ที่จิตของเราประสบความสุขเรื่องของคนอื่นนั้นเราจะต้องใช้ปัญญาพิจารณาแก้ไขเพียงแต่เราไปคิดไปกะไปเกณฑ์ให้เป็นไปตามใจหวังอย่าไปคิดทุกข์เปล่าๆต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วยศีลด้วยธรรมด้วยอุบายด้วยวิธีด้วยปัญญาด้วยความฉลาดสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องท้าทายเราทั้งนั้นแหละใครก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จสมประสงค์ของเราทุกอย่างความสุขเกิดขึ้นจากความสำเร็จเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราท่านได้นามว่าสิทธัตถะสิทธัตถะแปลว่าผู้มีความต้องการสำเร็จนะโอ้ท่านได้ชื่อดีมากพระพุทธเจ้าของเราสิทธัตถะสิทธัตถะนะเป็นผู้มีความต้องการสำเร็จเราสรุปลงไปที่ใจของเราแต่ละคนแต่ละดวงเราต้องการอะไรมากที่สุดเราพูดสุดๆด้วยเนื้อหาที่กว้างๆเราต้องการความสุขความสำเร็จทั้งนั้นแต่อย่าลืมว่าความสำเร็จบางอย่างสมใจเราด้วยเหตุที่ชอบก็มีด้วยเหตุที่ไม่ชอบก็มีด้วยเหตุที่ชอบด้วยระบบด้วยระเบียบด้วยระบบด้วยความอุตสาหพยายามมันเพียรอย่างนี้ก็มีด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ก็มีบางคนสำเร็จด้วยอำนาจสำเร็จด้วยบีบด้วยบังคับเพื่อสิ่งเหล่านั้นสงบระงับยุบย่อลงไปก็มีความสงบสงัดตามระบบระเบียบเป็นการเป็นคราวของตัวเองแต่ถ้าเป็นไปโดยอำนาจของความชอบธรรมเนี่ยมันจะยั่งยืนเพราะฉะนั้นเราพูดมาถึงตรงนี้ศีลธรรมเป็นเรื่องสำคัญที่พวกเราจะต้องเอามาศึกษาเอามาฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ประพฤติตามปฏิบัติตามเบื้องต้นให้เราเอาความสงบนี่แหละเป็นกำลังกับตัวเองใช้ความสงบนี้แหละพิจารณาปัญหาที่เราจะต้องแก้อย่าลืมว่าปัญหาที่เราจะต้องแก้ทุกขณะจิตที่เราทำการทำงานต้องแก้นะต้องแก้ทุกตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาล้างหูล้างตาต้องแก้ปัญหาทุกระยะทุกอย่างทุกเรื่องคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนั่นแหละคือปัญหาที่เราจะต้องทำไม่ใช่เราอยู่เฉยๆแล้วอนุสำเร็จอันนี้ก็สำเร็จอันนี้ก็สำเร็จอันนี้ก็สำเร็จไม่สำเร็จเราต้องทำนับตั้งแต่ล้างหน้าแปรงฟันต้องทำไหมต้องทำถึงจะสำเร็จจากนู้นจากนี้ต้องทำไหมต้องทำถ้าไม่ทำไม่สำเร็จตามที่เราจะทำนี่เป็นเหตุว่าเราจะต้องแก้ปัญหาทุกระยะทุกเวลาการที่จิตของเรามีความสุขเรามองเห็นประเด็นมองเห็นปมของปัญหาที่เราจะแก้ได้ง่ายแก้ได้ตรงจุดแก้แล้วคลี่คลายออกได้จริงแต่ถ้าหากเราขาดสติขาดสัมปชัญญะขาดสมาธิด้วยแล้วจิตใจของเราก็สับกระส่ายมักจะคิดส่งไปหน้าจนเกินจำเป็นคิดส่งไปหลังจนเกินจำเป็นเขาเรียกว่ายิ่งแก้ปัญหาด้วยเหตุที่เราเข้าใจปัญหาไม่ชัดเจนไม่ถ่องแท้ยิ่งแก้เท่ากับยิ่งมัดยิ่งแก้ยิ่งแก้ทำไมมันยิ่งทุกข์ยิ่งแก้ทำไมยิ่งทุกข์เพราะเราแก้ไม่ถูกอะไรผิดบังให้เราแก้ไม่ถูกเพราะเราขาดสติเราขาดสมาธิเราขาดปัญญาสมาธิกับปัญญายิ่งเกื้อกูลกับชีวิตจิตใจของเราตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่เรามีภพมีชาติอยู่จนพ้นภพพ้นชาติในวัฏสงสารเกื้อกูลเราทุกระยะทุกเวลาสิ่งเหล่านี้ขอให้เรายกใส่เกล้าใส่กระหม่อมไว้เห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นเป็นเรื่องจริงจังที่เราควรจัดควรทำเอาชีวิตในอัตภาพนี้เป็นเดิมพันตั้งใจรักษาตั้งใจประพฤติปฏิบัติหวังพึ่งตนเองด้วยสิ่งด้วยธรรมอย่างแท้จริงในการทำงานทำการข้างนอกเราก็ทำไปตามพื้นเพตามจริตนิสัยตามคติตัวอย่างของโลกเพื่อไม่ให้ผิดศีลไม่ให้ผิดธรรมไม่ให้ผิดระบบระเบียบเป็นเครื่องเสริมขึ้นมาทำให้เราได้รับความเป็นอยู่สุขสบายไปแต่อาศัยสิ่งเหล่านั้นอาศัยความเป็นอยู่จากสิ่งเหล่านั้นแต่ความสุขทางด้านจิตใจนั้นอาศัยศีลอาศัยธรรมเป็นเครื่องฝึกปรือตนเองให้จิตเราเข้าถึงความสุขโดยลำดับฟังแต่ว่าโลกุตตรธรรมมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งดูสิทำไมเราจะไปถึงสุดยอดมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งท่านเรียกว่าโลกุตตรธรรมคำว่าโลกุตตรธรรมแปลว่าธรรมที่จะทำให้จิตใจของเราพ้นจากสภาพของความเป็นโลก
คำว่าเป็นโลกก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นเกี่ยวข้องถ้าจะว่าถึงวัฏสงสารก็คือต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายต้องวิโยคต้องพลัดพรากต้องทุกข์ระทมต้องทรมานสิ่งเหล่านี้เราจะต้องประสบพบเห็นจากเรื่องธรรมดาแต่ถ้าเป็นเรื่องของโลกุตตรธรรมแล้วว่าพ้นจากโลกพ้นจากโลกเริ่มพ้นไปจากจิตของเราได้รับความสงบนะเห็นไหมพอจิตเราเริ่มสงบจิตของเราจะไม่ว้าวุ่นไม่ขุ่นมัวเพราะกิเลสในใจของเราสงบเฉยๆนะเราตัดยังไม่ได้เพราะฉะนั้นท่านเรียกว่าสมถะหรือสติสามารถระงับยับยั้งกิเลสไม่ให้มาก่อกวนจิตใจของเราให้ว้าวุ่นให้ขุ่นให้มัวสงบระงับด้วยอารมณ์ของธรรมพุทโธพุทโธพุทโธหรือไม่ก็ธัมโมหรือไม่ก็สังโฆหรือไม่ก็พองน้อยุบน้อพองน้อยุบน้อหรือแบบสัมมาอรหังถ้าเราเข้าใจแล้วมันเป็นอันเดียวกันทำไมถึงว่าเป็นอันเดียวกันเพราะเราใช้ใจบริกรรมถ้าเราสัมมาอรหังถ้าเราใช้ใจตัวนี้บริกรรมไม่ใช่ว่าพองน้อยุบน้อก็ใช้ใจตัวนี้แหละดูพิจารณามันเป็นมหาสติมันเป็นหลักของการดำรงสติเป็นหลักของมหาสติแต่หลวงปู่สาวหลวงปู่มั่นหลวงตาท่านให้เจริญสมถะเต็มที่ถึงเราเป็นสมถะให้สมถะเต็มที่พอจิตอิ่มอิ่มจากความสงบมาท่านให้พิจารณาทางด้านปัญญาจะเป็นเรื่องคติโลกที่เราจะต้องไปแก้ไขปัญหาต่างๆทั้งหลายทั้งปวงก็ตามเราใช้หลักอันนี้พิจารณาแล้วเราก็จะทราบชัดเจนของการแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเราแก้ไม่ถูกเพราะเราเข้าใจผิดสำคัญผิดเราแก้เราก็ต้องแก้ผิดเหมือนอย่างที่ว่านะเรายิ่งแก้เท่าไรยิ่งมัดอ้าวทำไมยิ่งแก้ยิ่งทุกข์ยิ่งแก้ยิ่งทุกข์ยิ่งแก้ยิ่งไม่จบเพราะเราตีตันด้วยปัญญาสัมมาปัญญาของเราไม่มีความนึกความคิดของจิตเพราะฉะนั้นที่เที่ยงตรงที่สุดคือความนึกความคิดตามหลักของศีลของธรรมเรานึกคิดไปตามแบบที่โลกบางทีสัญญาอารมณ์ทางโลกสัญญาอารมณ์มันมาสวมรอยที่ว่าเราคิดดีคิดถูกคิดตรงแต่มันหนักไปในทางที่ตรงกันข้ามกับหลักของศีลของธรรมทำอายุระเบิดนิวเคลียร์เนี่ยแต่แล้วเวลาไปทำไงเราไปดูญี่ปุ่นมันจะถล่มทลายไปหมดทั้งประเทศเกิดคุณหรือเกิดโทษอันนู้นก็เป็นเครื่องประหารอันนี้ก็เป็นเครื่องประหารเพราะรู้ผลของมันที่ทำให้เกิดสุขเขาไหมทำให้เกิดสุขเราไหมถ้าเป็นเรื่องของธรรมแล้วเรามีความสุขเขามีความสุขอันนี้เป็นเรื่องของธรรมแต่ถ้าเป็นเรื่องของกิเลสแล้วเนี่ยเรามีความสุขแต่เขามีความทุกข์หรือเขามีความสุขแต่เรามีความทุกข์มันจะไม่เท่ากันคือระหว่างฝ่ายหนึ่งได้กับฝ่ายหนึ่งเสียมันมีการได้เปรียบเสียเปรียบกันเพราะฉะนั้นท่านว่าชนะฆ่าศึกสงครามคูณด้วยล้านสู้เราชนะใจเราดวงเดียวไม่ได้การชนะใจเราดวงเดียวก็คือชนะกิเลสในใจของเรามันไปความวุ่นวายภายในใจของเราจะสงบราบคาบเราชนะข้าศึกเหล่านั้นเนี่ยวันนี้เราชนะเขาวันหลังเราแพ้ละเราไปดูพวกแชมป์มวยแชมป์กีฬาทั้งหลายทั้งปวงวันนี้เราชนะไม่กี่วันอีกเราแพ้มันก็กลับแพ้กลับชนะอยู่อย่างนั้นแหละแต่ถ้าเรามาชนะข้างในแล้วมันมั่นคงมันยืดยาวมันมั่นคงและมันเป็นพื้นเป็นบาทเป็นฐานวิบากบวกวิบากผลเพิ่มมันมีผลเพิ่มก็ชื่อว่าทำคุณธรรมก็ต้องเพิ่มก็ชื่อว่าความสุขก็ความสุขเพิ่มเรายินดีอยู่แค่บันไดขั้นสมมติบันได9 ขั้นเรายินดีพอใจอยู่กับขั้นแรกๆเราก็ได้แค่นั้นแหละแต่ความสุขขั้น2ขั้น3ขั้น4มีอีกเราพอใจอยู่แค่นั้นเราก็ได้แค่นั้นคนที่ท่านก้าวปุ๊บไปถึง9 ขั้นขึ้นมาบนชั้นนี้บนศาลาหลังนี้หรือบนที่พักหลังนี้บนหลังนี้ได้กับคนที่อยู่ต่ำๆความสุขมันมากกว่ากันน้อยเพราะฉะนั้นความสุขสูงสุดที่พุทธเจ้าท่านทรงตรัสว่าประมาณสุขังก็ถึงขั้นชำระความทุกข์เหล่านั้นหมดไปจากหัวใจด้วยการมาฝึกตามหลักของศีลของสมาธิและของปัญญาเมื่อจิตสงบแล้วเราจะพิจารณายังไงถึงจะเป็นธรรมถ้าเรามองสิ่งเหล่านี้พูดพอเป็นอุบายว่า
การที่เรามาพิจารณาตามหลักมหาสติปัฏฐานนั่นแหละมันเป็นการเริ่มต้นพิจารณาทางด้านปัญญาไม่ให้เรางงไม่ให้เราสับสนแล้วเราจะพิจารณายังไงให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาจับอันนู้นก็แล้วจับอันนี้ก็แล้วจับผมก็แล้วจับขนก็แล้วจับอะไรก็แล้วกระดูกก็แล้วอะไรก็แล้วให้เราพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมเอาสติกำกับกายตามกำหนดดูกายแม้แต่เราภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกมันเป็นการพิจารณากายพิจารณาสัดส่วนของกายเป็นผมเป็นขนเป็นเล็บเป็นฟันเป็นหนังนี่ครับเป็นการพิจารณากายเพราะร่างกายมันประกอบไปด้วยธาตุดินธาตุน้ำที่เป็นก้อนเป็นแท่งธาตุลมธาตุไฟท่านให้พิจารณาร่างกายเงื่อนไขของการพิจารณาให้พิจารณาให้พิจารณาว่ากายสักแต่ว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตัวตนของเราสักแต่ว่ามีสติกำกับรู้อยู่ว่าสักแต่ว่ากายไม่ให้เอาเราคำว่าเราไปรองรับถ้าเราเอาเราไปรองรับเลยแสดงว่าตัณหามันโลภคลำกิเลสตัณหามันโลภคลำอัตตาตัวตนมันโผล่ขึ้นมามันก็เลยไปคิดไปกัดไปกินไปอะไรต่ออะไรสารพัดจะหมดเวลาแล้วต้องบอกอย่างนี้ดิเวทนาก็เช่นเดียวกันสัญญาเวทนาพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตที่สำคัญที่สุดเราเกี่ยวข้องยุ่งยากวุ่นวายกับสิ่งใดก็ตามเราพยายามย้อนมาดูจิตมันจะกระจายคลี่คลายไปที่จิตของเราทุกกับเรื่องราวสารพัดใดๆก็ตามเราจะส่งจิตของเราล่องลอยไปตามเรื่องนั้นให้ย้อนมาดูจิตซะก่อนมาสงบระงับอยู่ที่จิตแล้วก็ค่อยย้อนไปค่อยๆย้อนมาอย่าให้ตัณหามันมาทับถมที่จิตของเราจิตมีราคะท่านจึงให้รู้จิตมีโทสะท่านจึงให้รู้จิตมีโมหะจิตหลงอิจฉาริษยาพยาบาทจิตดีใจจิตน้อยใจจิตเสียใจจิตอะไรสารพัดท่านให้ไปย้อนมาดูสิ่งเหล่านี้อย่าไปคิดว่าเราดีใจเราไปคิดว่าเราเสียใจให้ทราบเฉพาะกิริยาอาการของมันความทุกข์ทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเริ่มคลี่คลายสัจธรรมเหล่านี้ก็จะเริ่มเด่นชัดขึ้นมาในหัวใจของเราแล้วก็พิจารณาธรรมพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมมันเป็นการเจริญวิปัสสนาไปในขณะเดียวกันเราตั้งใจรักษาศีลทำจิตให้ได้รับความสงบเป็นสำคัญพิจารณาให้เกิดปัญญาเป็นวิปัสสนาอันนี้แหละเป็นเหตุให้ได้รับความสุขที่บริสุทธิ์ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นเราอาศัยหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาและก็ต้องมีทานเผื่อแผ่เราจะต้องอาศัยทานเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเป็นเหตุผูกมัดจิตใจซึ่งกันและกันพวกเราทำงานรวมกันเป็นหมู่มากให้เราหวังพึ่งกันด้วยเหตุที่เราหวังพึ่งกันเราจะมีกิริยาที่อ่อนน้อมเข้าหากันแต่ถ้าหากเราไม่หวังพึ่งกันเราจะไม่มีกิริยาที่อ่อนน้อมกันเราจะแข็งกระด้างอัตตาตัวตนมันก็โผล่ขึ้นมาเรื่องราวที่จะสะดวกสบายก็สะดวกสบายไม่ได้เรื่องราวที่จะลุล่วงไปก็ลุล่วงไปไม่ได้เพราะมันมีเรื่องขัดข้องซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นให้เราหวังพึ่งกันต่างคนต่างอ่อนน้อมเข้าหากันมีความสามัคคีปรองดองกันมีความเห็นกันและรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องเพื่อที่ช่วยทำงานของเราให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไปเราก็จะไม่ประสบความทุกข์ใจในปัจจุบันจากนั้นมีเวลาธรรมะสวดมนต์ภาวนารักษาศีลประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมที่สำคัญที่สุดย้อนเข้ามาที่จิตให้จิตได้รับความสงบอันนี้สำคัญที่สุดขอเน้นเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราได้ฟังข้ออัดข้อธรรมในระยะเวลาที่จำกัดรสชาติของธรรมก็ออกแค่นี้แหละไปเกินนี้ไม่ได้เมื่อกี้ท่านมีผู้มาบอกว่าหมดเวลาแล้วบรรทัดมาบอกว่าหมดเวลาแล้วนี่มันยิ่งล่วงเลยไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็จบบรรยายธรรมแค่นี้ถ้ามีอะไรจะถามบ้างมีเวลาไหมถ้าไม่มี